เหตุไฟไหม้ครับที่ซอยสมเด็จครับซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน12ครับอันนี้ไฟลามไปทั่วเลยครับไฟลามทั่วชุมชนแล้วครับตอนนี้ไม่ใช่แค่หลังเดียวแล้วครับน่ากลัวมากครับโอ้ลูกไฟใหญ่มากครับควันลอยขึ้นอากาศสูงมากครับดับเพลิงมาครับตอนนี้จะได้ยินเสียงนะครับวุ่นวายมากเลยทีเดียวไม่มีทีท่าว่าจะสงบนะครับตอนนี้ประมาณสัก15 นาทีได้แล้วครับมันจะลามไปเรื่อยๆครับเพราะแถวนั้นเป็นชุมชนหนาแน่นกันมากครับเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงจะทั่วกทมครับระดมมาครับน่าจะเป็นไปได้ยากครับเพราะทางเข้าซอยเล็กมากครับฝนก็ตกครับตอนนี้โอ้โหฝนก็กระหน่ำครับไฟก็โหมครับลำบากมากทีเดียวค่าไม่ได้ครับประเมินมูลค่าไม่ได้ครับเสียหายหนักมากครับโอ้ไฟดับครับผมเหมือนว่าเจ้าหน้าที่จะตัดไฟครับผมเลยโดนไปด้วยครับ